ไปไหนมาไปไหนวะ เขียนชนิดมาน้ำท่วม น้ำท่วมเลยเหรอรู้สึกเป็นไงบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังไงบรรยายการแปลว่าการกันนะคะก็นี่นะคะว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์ตกน้ำยาถึง2 รอบภายในวันนี้รู้สึก3 รอบเลยค่ะภายในวันนี้นะคะที่โดนตอนเช้าไปถึงตอนเย็นแล้วตอนช่วงบ่ายๆนะคะที่มาถึงที่นี่ประมาณบ่าย 3ก็ตกกันไปนะคะถึง3 รอบเช่นกันก็ไม่ได้ตกติดต่อกันเลยมากผมก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมเช่นนั้นแหละค่ะเวลาน้ำท่วมเดี๋ยวเราจะดูค่ะ อันนี้เราไม่ได้ลงสระใช่ไหมคะ โอเคยัง